ยูเคยได้กลิ่นกีไหมถ้าเกิดไม่ใช่กีตัวเองอะโอ้โหหูดับ ล้างก็แสบฉี่ก็แสบ อยากรู้ว่าผู้ชายที่เขาพูดเรื่องสีผิวกีของผู้หญิงอะเขาไม่ดำเหรอ ยูจะเข้าธรรมชาติจริงเหรอยูระวังมันแตกนะแตกเป็นดาวนะ ถ้าเกิดลูกของแอรินมาเจอผู้หญิงที่คล้ายคลึงกับคุณจะบอกลูกว่า เอามันออกไป protective geeky right now โอ้โหในกีกี้หมด protective เขาเปิดประตูห้องน้ำมาเป็นกระจกสะท้อนมาเห็นกีติชาเต็มๆ ในวันแรกคือให้ไปถัดบันได Geeky Academy Welcome to Geeky Academy คุณแอรินคะสวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ How's your Gee พัก today กีตอนนี้กีมีลูกแล้ว คือพี่รู้ไหมว่าหนูดีใจมากที่พี่มีลูก ใช่ because you know since day one เลยไง แอนจนวันนี้เขาแบบท้องฉันเลยแบบว่า thank God amazing Thank you Whereas my Kiki it's very different now มันก็จะเป็นแบบกีที่ต้อง protect another living being อ่ะ มันก็จะมีพวกตกขาว ซึ่งจะไม่ค่อยข้นเหมือนแต่ก่อน ที่จะคอยเหมือนเป็นน้ำออกมาเลยอ่ะคอยออกมาเรื่อยๆ เพราะว่าเพื่อทำความสะอาดตัวเองใช่ไหมเพื่อไม่ให้แบบมีแบคทีเรียอะไรเข้าไปแบบ attack ลูกของเราอะไรเงี้ย so it's like a protective Kiki right now โอ้โหในกีกี้โหมด protective พวกเราแบบโหมดธรรมดาแต่เขาแบบว่า protective Kiki จ้ะ Kiki ใช่ เราจะมาพูดเอาแต่ความไม่มั่นใจของสาวๆปัญหาพี่แอรินผู้หญิง ค่ะ เจอบ่อย คือเรื่องของกลิ่นความไม่มั่นใจยูเคยได้กลิ่นกีไหมถ้าเกิดไม่ใช่กีตัวเองอะคือกลิ่นกี เฮ้ยได้กลิ่นกีตัวเองก็เคยได้กลิ่นขนาดเพื่อนมีเมนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้กลิ่น แล้วมัน มัน บอก เป็นเรื่องปกตินะ ไม่จริงๆอะหนูรู้โชคดีหรือเปล่าหนูไม่ได้กลิ่นเมนเพื่อขนาดนั้นแต่ได้กลิ่นกี ยิ่งเป็นเด็กมาละเลยบางทีแบบแต่ยังไม่เต็มขี้เกียจเปลี่ยน เอาไว้นานกว่า8 ชั่วโมงแบบวันหนึ่งทั้งแผ่นเดียวก็มี ไอ้อะขี้เกียจไงประหยัดแต่ก่อนอะมันจะเป็นเหมือนตะข่ายพลาสติก ซึ่งเราเป็นเด็กเราก็ไม่รู้ว่าผ้าอนามัยบางแบบมันไม่เข้ากับเรา มันไม่ถูกจริตเราแพ้ แล้วมันจะสีเขาเรียกว่าอะไรอะ คานีบ ลากซึ่งมันทำให้มันเบิร์น honestly แป๊บเดียวนะ you don't know ว่าคานีบ เอาอีกแล้ว ชอบมาขิงกูเรื่องภาษาไทย สะกดขาหนีบ ขอสาราค่ะ หอ หนอ หนออะไรเรา หอหีบ นอนหนี หอหีบนอนหนีสลีปเอาไปไหม เก่งมากง่ามมันจะดำเพราะมันเบิร์นกับผิว อีกอย่างหนึ่งกางเกงในที่รัดไปเอาจริงนะ แค่ texture ของผ้าของกางเกงในบางอันก็ทำให้เราเกิดกลิ่นอับได้ หรือว่าการอักเสบของช่องกีได้ ซึ่งการเลือกกางเกงในที่มันแบบไม่ระบายอากาศหรือว่าอับชื้นเกินไปอ่ะ มันจะช่วยเกิดแบคทีเรียมากกว่าเดิมนะ จริง เลือกกางเกงในที่ระบายดีๆ แล้วใส่สบาย แล้วเรารู้สึกว่าไม่รัดติ้วเพราะบางทีเราอยากจะเซ็กซี่ ใช่ บางทีเราแบบว่าอยากจะประหยัดเงินที่เก็บแบบว่าซื้อจากป .2 ใส่ที่ป .4 อย่างเงี้ย ฉันทำปะตอนอยู่เรียนอินเตอร์ใช่ปะแล้วฝรั่งเขาก็จะใส่แบบ G string กันเลย แล้วก็จะสีอยู่อย่างนั้นนะ แต่อย่างนั้นนะพออย่างนั้นนะมันเกิดการอักเสบ พี่รู้ไหมหนูก็เหมือนกัน เป็นใช่แบบทุกคนเป็นเหรอ ไม่เพราะว่าเธอได้จะแรดเหมือนฉัน ใช่ เด็กๆแบบว่าพอ ใช่ ดูแบบหนังแบบว่าอุ้ยไฮสคูลคิดแล้วมันมีแบบว่าตอนนั้นน่ะมันจะมีคนใส่กางเกงยีนใช่ไหมแล้วก็จะมีกางเกงออกมาขึ้นมาอย่างนี้แล้วรู้สึกว่าโหเซ็กซี่โอ้โหหูดับโอ้โหหูดับหูดับไปหน้าไปหลังแล้วแบบว่า ไม่ใส่อีกแล้วว่าไม่ไหว ใครที่ดูอยู่ถ้าอยากคิดจะลองก็ไปเลือกดีๆ ไม่ต้องเลือกอันไซส์เล็กมาก แล้วก็เลือกผ้าดีๆ อย่าเป็นแบบพวกเรา อย่าแบบพวกเราอย่าพลาดแบบพวกเราค่ะ ฉันเคยเป็นเชื้อราโดยการที่เราทำความสะอาดเยอะเกิน จ ไป ริงเขาทำเหมือนกัน คือคนชอบคิดว่าอุ้ยคนที่เป็นแบบติดเชื้อหรือเป็นเชื้อราเนี่ย เขาไม่ล้าง ไม่จริงทุกครั้งที่เป็นนะ เป็นเพราะว่าทำความสะอาดเยอะเกินไป เพราะว่ากีเราอ่ะมันจะหลั่งพวกแบคทีเรียพวกอะไรต่างๆ ที่มันจะทำความสะอาดตัวเองอยู่แล้วโซการที่ล้างบ่อยๆ ล้างไปลึกๆล้วงไปล้างเนี่ยหรือว่าใช้บางครั้งใช้พวกสบู่สำหรับจุดซ่อนเลนอ่ะก็ไม่ดีนะ เพราะมันไปปรับ pH หรือความสมดุลในกีกี้เราให้มันเพี้ยนพอมันเพี้ยนปุ๊บ like the galaxy in there ก็พังคุณก็ต้องมาเซตซีโร่ใหม่ ในกีของเราในยูนิเวอร์สของกีเรา ใน เนี่ย เรื่องของกี มันจะมีทั้งแบบแบคทีเรียดีไม่ดีแต่มันจะ ใช่ บาลานซ์กันไง ใช่ แล้วคือพอมันบาลานซ์กันน่ะมันจะมีความกรดอ่อน ใช่ ๆแต่พอที่เราแบบล้างน้ำแบบทำความสะอาด หรือว่าแบบส่วนล้างหรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันแบบเคมีแรงเกินไปแบบไอ้แบคทีเรียดีอ่ะจะหายไป มัน ด้ ก็ วย หายไปด้วย ไม่ ใช่ บาลานซ์แล้วทีนี้อันนั้นแหละทำให้เกิดเชื้อราประสบการณ์การติดเชื้อราเป็นยังไงพี่ ทรมานนะ What's the first thing you feel ตอนอยู่เป็นเชื้อรา ค
คันแสบด้วยมีเรื่องตลกอีกแล้วไปอยู่กองถ่ายแล้วเมนจะมาก็เลยฝากให้พี่ทีมงานไปซื้อผ้าอนามัยให้เพราะเราต้องถ่ายใช่ปะเขาไปซื้อมาแต่เขาไม่บอกเราว่าเขาซื้อแบบเย็นใส่เข้าไปแล้วก็แบบมันเย็นขึ้นมาแล้ว พี่ acting ไหวได้ไงอะ ก็ต้องไปต่อไงเราเป็นนักแสดงใช่ไหมคือแบบโอ๊ตในใจแบบต้องเป็นหนักแน่ๆเปล่าค่ะทีมงานซื้อผ้าอนามัยแบบเย็นมาให้แต่ไม่บอกคือความรู้สึกมันก็จะคันแหละมันก็จะ uncomfortable แบบรู้สึกไม่สบายตัวล้างก็แสบฉี่ก็แสบดิฉันไม่ถึงขั้นแสบแต่บอกเลยว่าคันมากคันตลอดเวลาตรงนั้นมันไม่ควายอย่างนี้ได้นะเพราะมันอยู่ข้างในเหมือนกับอยากจะเอามือเข้าไปแล้วไปเกาอย่างเงี้ยเพราะมันคันจากข้างในเลยแล้วพอมันออกมาอย่างเงี้ยฉันรู้สึกเลยว่าปกติเป็นตกขาวอะเราจะไม่มาอยู่แล้วเรารู้ว่าเราเป็นแต่ว่าพอมันเป็นเชื้อรามันจะเป็นเหมือนก้อนชีสเลยเหมือนกับเป็นนม จะเป็นขาวๆใช่ไหมขาวๆหรือบางคนก็อาจจะสีเปลี่ยนเป็นมีสีเหลืองหรือว่าสีเขียวด้วยซ้ำไปแล้วก็มีกลิ่นเป็นอย่างเงี้ยคือคนเป็นเยอะนะคือไม่ต้องอายว่าแบบอุ้ยตายแล้วฉันเป็นเชื้อราเชื้อราฉันไม่กล้าไปหาหมอฉันไม่กล้าไปสอดยาหรือ whatever ซึ่งเดี๋ยวนี้มันมีหลายยาทุกคนมันมีทั้งยาแบบยากินก็ได้ยาทาซึ่งยาทาจะเป็นยาช่วยลดอาการคันแต่มันก็ต้องคู่กับยาสอดยาเหน็บสอดช่องคลอดยาสอดจริงๆเร็วสุดหาเร็วสุดใช่เพราะมันเข้าไปถึงจุดที่เราเป็นปัญหาใช่แล้วมันไม่ได้รู้สึกอะไรนะทุกคนมันง่ายมากใส่ก่อนนอนเพราะพอนอนก็นอนไปเลยใช่แล้วทุกคนนะมันหายเร็วมากแล้วพวกนี้รักษา completely เลยนะอันนี้คือถ้าเกิดแค่แบคทีเรียมันไม่บาลานซ์กันอะเป็นมันก็พังแล้วกีกี้แฟตอาการคันบริเวณกีกี้เนี่ยเป็นอาการที่หลายคนเนี่ยน่าจะเคยเจอบางทีเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันจะมาตอนไหนซึ่งหนึ่งในสาเหตุที่พบเจอบ่อยของอาการคันนั่นก็คือเชื้อราค่ะหรือย่อมาจาก VYI Vaginal Yeast Infection อาการเชื้อราในช่องคลอดเกิดขึ้นจากภาวะเชื้อรา Candida albicans ที่เติบโตมากเกินไปค่ะซึ่งเชื้อราชนิดนี้สามารถพบได้ทั่วไปเลยค่ะบริเวณช่องคลอดของผู้หญิงเราซึ่งเชื้อราตัวนี้มันมีจำนวนที่มากเกินไปก็ทำให้เรามีอาการต่างๆค่ะเช่นคันแล้วก็ระคายเคืองค่ะแล้วอาการที่พบบ่อยเวลาเป็นเชื้อราคือจะรู้สึกคันเจ็บแสบลักษณะของมันเนี่ยคือเป็นตกขาวข้นแล้วก็เหมือนกับเป็นก้อนนมที่เป็นริมๆและอีกอย่างเนี่ยตอนเรามีเพศสัมพันธ์หรือว่าฉี่เราก็จะรู้สึกว่าเจ็บแสบได้ปัจจัยที่ทำให้เกิดเชื้อราเช่นดูแลผิดวิธีเป็นการใช้ยาแอนตี้ไบโอติกเป็นเวลานานและสุดท้ายคือระบบภูมิคุ้มกันเราต่ำและอ่อนแอก็ทำให้เกิดเชื้อราได้ค่ะนอกจากนี้ก็เป็นเรื่องของระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนเพิ่มขึ้นการตั้งครรภ์เป็นเบาหวานค่ะพอติดเชื้อราทำยังไงไม่ต้องแพนิคทุกคนถ้าเกิดติดแล้วมีวิธีรักษาค่ะเช่นการกินยาใส่ยาสอดเข้าไปนะคะหรือถ้าเกิดเราคันเนี่ยก็สามารถทาเจลทาครีมข้างนอกได้นะคะลดอาการคันซึ่งยาเนี่ยลดอาการคันเนี่ยช่วยได้ภายนอกนะแต่ไม่ได้รักษาให้หายนะถ้าเกิดรักษาให้หายเนี่ยต้องใช้ควบคู่กับยาสอดข้างในหรือการกินควบคู่กันจะได้ทั้งหายคันแล้วก็หายเป็นเชื้อราและเพื่อป้องกันการติดเชื้อราก็ควรดูแลทำความสะอาดให้ถูกวิธีแล้วใช้น้ำยาเนี่ยที่อ่อนโยนไม่รุนแรงเกินไปใส่เสื้อผ้าที่มันสบายและถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามีอาการคันหรือว่าตกขาวผิดปกติไปปรึกษาแพทย์เลยค่ะการรักษาเชื้อราในช่องคลอดให้ยาสำหรับเชื้อราโดยเฉพาะเลยซึ่งมีหลายรูปแบบค่ะมีทั้งครีมยาเหน็บช่องคลอดยากินด้วยซึ่งคุณหมอจะเป็นคนแนะนำเราว่าแบบไหนเนี่ยเหมาะกับเราที่สุดทุกคนอย่าลืมดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ใส่ใจกีกี้ของเราเพราะสุขภาพที่ดีนะคะเริ่มต้นจากการดูแลตัวเองแบบถูกวิธีค่ะรักและดูแลตัวเองเพราะคุณมีคุณค่าที่สุดแพลนว่าจะคลอดลูกไงคือเขาบอกว่าการคลอดธรรมชาติอ่ะมันจะดีที่สุดสำหรับลูกเราเพราะว่าเมือกในกีของเราอ่ะตอนที่ลูกออกมาเมือกอันนั้นอ่ะคือจะเป็นเหมือนเป็นวิตามินแบคทีเรียต่างๆทำให้อิมมูนิตี้ของลูกอยู่ดีมากยูเคยเห็นไหมว่าเด็กคลอดลูกมันจะเป็นเมือกขาวๆออกมาหมอเขาจะรีบทำความสะอาดซึ่งไม่ดีเมือกอันนั้นควรอยู่นานที่สุดแต่ถ้ายูผ่าออกใช่ไหมลูกก็จะไม่ได้เมือกนั้นแต่หมอบางคนเขาก็จะไปควักเมือกออกมาเพื่อมาป้ายเด็กคือแบคทีเรียด้วยแบคทีเรียใช่อยากเข้าธรรมชาติมากแต่ทุกคนอ่ะโอ้ my god ธรรมชาติเลยเหรอธรรมชาติเลเวลไหนธรรมชาติแบบบล็อกหลังธรรมชาติแบบปลอมๆ เพราะว่าแต่อยากให้ออกทางกีไปเจอพวกแม่ๆเขาจะแบบยูจะเข้าธรรมชาติจริงๆเหรอยูระวังมันแตกเป็นดาวอะไรแตกเป็นดาวโดยปัจจัยเนาะลูกหัวใหญ่มากเงี้ยคือมันจะฉีกแล้วคนชอบคิดว่าโอ้หัวใจหน้ามันจะเปลี่ยนไปแบบว่าไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปคือมันก็มีความเปลี่ยนไปตามธรรมชาติของมันแต่มันกลับมาเหมือนกับแบบ95 ถึง 9 เกือบ100%เสียกว่าเดิมก็ได้ถ้าเกิดตอนแรกใช้มาเยอะแล้วทำรีแพร์ทั้งนั้นเลยก็เอาเป็นว่าเอาอะไรที่ไม่เครียดแล้วเราสบายใจที่สุดพูดถึงความมั่นใจของกีด้วยความเป็นกีกี้ Academy ค่ะยูเคยเจอแบบว่าอีก conversation ในชีวิตที่คนมาพูดเรื่องสีกีบ้างไหมผู้ชายอ่ะเขาชอบพูดกันฉันจะเอาชอบแบบได้ยินไงเธอไปแอบได้ยินตรงไหนยังไงฉันมีเพื่อนผู้ชายเยอะไงวันนี้เขาก็จะแบบ
โอ๊ยแบบตรงกับปากหรือเปล่าอะไรนี่เนาะแบบสีปากสีหัวนมสีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะดูกันว่าคือไม่รู้อ่ะคือจริงๆแล้วแต่ละคนมันก็เหมือนสีผิวอะคนเรานิยมคนละแบบกัน ทุกคนเกิดมาคนละพ่อคนละแม่เราจะแบบสีขาวชมพูโอโม่แบบว่าใส่กิ้งทุกคนเชฟโอ้โหตึงเปรี้ยทุกคนเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ากรรมพันธุ์เราไม่เหมือนกัน ซึ่งบางคนเขาอาจจะชอบอีกแบบก็ได้ มันไม่จำเป็นว่ามันต้องเป็นแบบนี้ถึงจะสวย อยากรู้ว่าผู้ชายที่เขาพูดเรื่องสีผิวกีของผู้หญิงอะเขาไม่ดำเหรอเขาไม่ดำเหรอ ใช่ ขนาดผู้หญิงเราอะเชื่อว่าผู้หญิงเราไม่ค่อยมายสีผิวของนะ ไม่นะ จะไม่มายเลยอะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องสีอะมันเป็นทำตามธรรมชาติ ใช่เราควรภูมิใจในสีของเรา แล้วมันไม่ได้จำเป็นว่าเราต้องกีเหมือนกันในหนังโป๊เพราะหนังโป๊มันคือสแตนดาร์ดที่เซตอัพแบบ มันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะมันไม่ใช่ความจริงทุกอย่างมันคือการแสดงมัน same thing ในหนังอยู่จะเอาสแตนดาร์ดที่อยู่เห็นในหนังมาใช้กับชีวิตจริงไม่ได้ ตอนนี้อยู่ท้องอ่ะเคยคิดไหมว่าจะคุยเรื่องเพศกับลูกยังไงเรื่องแบบเพศศึกษา บอกสามีว่าให้ นิวจัดการ ไม่อันเนี้ยฉันเพิ่งคุยมาใช่อยากแนะนำนะพอคนบอกว่าเฮ้ยอย่าลืมคุยกับลูกเรื่องเพศนะพ่อแม่บางคนเราจะตกใจว่าเฮ้ยต้องไปคุยอย่างนั้นเลยเหรอลูกจะเหมาะเหรอแต่เรื่องเพศอ่ะมันไม่ใช่เรื่องแบบบั๊มอย่างเดียวไงมันเริ่มจากที่ว่าถ้าเกิดน้องโตถึงเลเวลนึงแล้วจะสอนเขาว่านี่เรียกว่าอย่างนี้นะลูกอันนี้เนี่ยอย่าให้ใครมาจับนะ That's already เพศศึกษาใช่มันไม่ใช่แบบสอนว่าโอ้ยเราเอากันแบบนี้ท่านี้มันไม่ใช่แบบนั้นความรู้สึกถ้า hit puberty หรือว่ามีความต้องการมันเกิดอาการอะไรขึ้นกับร่างกายมันคือ normal นะว่าแบบเราต้องโตทุกคนก็ go through this เหมือนกันมันไม่ได้แปลก your feelings are valid อะไรแบบนี้มากกว่าใช่อันนั้นมันแบบช่วงวัยรุ่นอย่างเงี้ยคือ every step of the way มันก็จะมีการสอนที่เขาพร้อมในช่วงวัยไหนที่จะรับไงใช่แต่ก็พูดตรงๆเนอะ I don't mind mom ทำเหมือนเพื่อนไงแต่รู้ว่าครอบครัวไม่ได้เหมือนกันแต่ฉันรู้สึกว่าการที่เขาเปิดให้เราอ่ะเราจะกล้าบอกเขาฉันเป็นเชื้อราครั้งแรกอ่ะไอ้ชมบอกแม่ใช่ไหมใช่แล้วรู้สึกสบายใจมากเพราะตอนนั้นแบบว่าเป็นอะไรไม่เคยเป็นมาก่อนไม่รู้เกิดมาก่อนแล้วถ้าเกิดไม่ไปหาแม่ไม่ได้ไม่จะบอกใครแล้วถ้าเกิดลูกของแอรินมาเจอผู้หญิงที่คล้ายคลึงกับคุณจะบอกลูกว่าเอามันออกไปก็พูดตรงฉันเตรียมอย่างนี้เลยสวัสดีจ้ะตัดภาพมาคือกูเลยพอโตขึ้นมาเราเข้าใจแล้วไงแต่เราเป็นผู้ใหญ่เราก็จะดูออกเราก็จะดูเด็กออกอยู่แล้วนึกออกปะพี่แอรินก่อนจากกันไปนะคะมีเมสเสจแล้วก็อะไรเนี่ยฝากบอกผู้หญิงได้เกี่ยวกับเรื่องกิกกี้ and then you สามารถฝากช่องทางได้เต็มที่เลยเหรอจะบอกว่าทุกคนถ้ามีปัญหาเรื่องกิกกี้ไม่ต้องอายที่จะไปหาคุณหมอฉันเคยไปพบแพทย์กับพี่แอรินฉันเคยไปตรวจภายในและคนอยู่คือคนนี้แล้วดิฉันพยายามหลบให้เพราะจะได้ไม่เห็นกีแต่กลายเป็นเขาเปิดประตูห้องน้ำมาเป็นกระจกสะท้อนมาเห็นกีติชาเต็มๆไม่เคยมีใครเห็นกีเท่าพี่แล้วอะโอ้ my god ไม่เห็นต้องอายเลยทุกคนก็มีไม่ต้องอายแต่เขาขำแรงมากนะมันต้องขำไหมให้ฉันยืนยังไงอย่างนี้หรอในตอนนั้นในหัวกูมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยกูไปยืนดูกีน้องทำไมตลกดีน่ารักกีน่ารักการดูแลกิกกี้เป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่ดูแลมากไปก็ไม่ดีเหมือนกันหรือว่าดูแลผิดวิธีไม่เอาดูแลผิดวิธีถ้างั้นก็ไปศึกษาดูว่าอะไรที่มันพอประมาณที่ดีสำหรับกิกกี้ของเรานะคะกิกกี้ที่เฮลตี้ก็คือทำให้เราเฮลตี้ไปด้วยทุกอย่างนะคะดูแลหัวจนเท้าและก็ภายในด้วยค่ะพูดรู้เรื่องไหมรู้เรื่องมากแบบแบบbeauty and brain oh my god โอเคมัวมากทีนี้ช่องทางอยากไปติดตามคุณแอรินถ้าทาง YouTube นะคะตอนนี้ก็มี YouTube ของตัวเองนะคะชื่อว่า Erin ยุทธทัศน์ Official มี2รายการ Airtime ก็จะตามฉันไปเที่ยวไปกินไปทำอะไรสเปซสปะเป็นมันมากแล้วก็จะมีเพิ่งขึ้นรายการใหม่ชื่อว่ายังไงแม่ก็จะเป็นเกี่ยวกับไปออกไม่ได้เหรอจะไปปะล่ะฉันต้องท้องไหมไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวหาคอนเทนต์ให้คือจริงๆมันจะเป็นเจอร์นี่ของการที่แอร์ท้องความที่เราเป็น mommy to be มือใหม่ซึ่งเราอ่ะไม่รู้เรื่องอะไรเลยคือเราก็จะไปแบบยังไงแม่แล้วอย่างนี้ยังไงแม่ยังไงแม่คนอื่นด้วยแล้วก็ยังไงแม่ตัวเองด้วยว่าแบบเจอร์นี่คลอดยังไงถามประสบการณ์คนอื่นทำห้องลูกยังไงอะไรอย่างเงี้ยรายการยังไงแม่นะคะทางช่อง Erin ยุทธทัศน์ Official ค่ะ Yeah thank you so much for today นะคะใครที่ชอบกีพี่แอรินนะคะจากการเล่าเรื่องของกีเขานะคะช่วยกดไลค์แรงๆอะไรกดไลค์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์มีอะไรมาแชร์หรือว่าบางคนใครที่เป็นแม่อยู่มาแชร์ได้มากดดูแบบให้แบบคำแนะนำได้เพราะมีหลายอย่างที่ยังไม่รู้นะคะก็มาคอมเมนต์กันได้นะคะก็ฝากไลค์เยอะๆแล้วก็ subscribe ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรานะคะบาย see you next time กับ Geeky Academy เขาบอกว่าเราต้องเลือกเพลงหนึ่งให้ลูกฟังตั้งแต่ตอนท้องอย่าท้องจนคลอดเขาจะจำเพลงนั้นได้แล้วเขาจะนอนหลับ
แต่ไออ่ะก็มี Don't tell me you get like weird like แวบ ไออ่ะอยากเปิดฮิปฮอปให้เขาฟัง แต่เข้าใจป่ะเราอยากได้เพลงเราชอบฮิปฮอปมากไงก็แบบจะเปิดฮิปฮอปแล้วสักพักอารมณ์มันไม่ได้อ่ะแบบ I don't want to listen to hip hop right now man คือเราไงแล้วก็เลยลูกก็เลยไม่ได้ฟังสักพักก็ไปเปิดแบบ Daniel Caesar สักพักแบบอะไร soothing อีแมทร้องไห้ก็เลยจบให้โตมากับคุณยายด้วยในวันแรกคือให้ไปถัดบันได เป็นยังไงรู้จักถัดบันไดปะอยู่ไม่ได้ทำใช่ปะ รู้แล้วแต่ไม่ได้ทำชัวร์ไอเลยมีเมนเป็น บอก 7 ว่า วันเนี่ย 7 วันนี่ไงไม่ได้ถัดบันไดไอดอนเลยแบบ3ขั้นให้ทำบันได3ขั้นเพราะจะได้มีเมน3 วัน พี่เมนมา3 วันจริงไหม3 วัน รู้ไหม มากสุด4 วันอะเอฟเฟกปะ so far คนที่มากีกี้ Academy แล้วไปถูบันไดเอากีไปถูบันไดอ่ะ เขาก็มา3 วัน 4 วัน จริงเหรอ แล้วติช่าเป็นคนที่ไม่เคยถูอ่ะมา7 วันอย่างเงี้ย5 วัน แต่ 7 ว่า วัน จริงใช่ปะแต่ว่าเราต้องเชื่อคุณยายเรา